ตัวอย่างนะครับอันนี้ถ้าเป็นโบราณเลยเนี่ยก็จะเป็นขวดแก้วแบบแนวนอนยาวแบบนี้นะครับการปรับปรุงพันธุ์พืชในเวอร์ชันโบราณเนี่ยใช้ระยะเวลาที่ค่อนข้างยาวนานนั่นเองนะครับคือถ้าเราหั่นผิดวิธีหั่นผิดขนาดหรือใช้อุปกรณ์หรือว่าใช้สารที่ไม่เหมาะสมเนี่ยก็จะทำให้ชิ้นพืชของเราเนี่ยไม่สะอาดมากพอนะครับสวัสดีครับเกมนะครับจากเกม Code Up นะครับวันนี้ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่คอร์สเรียนออนไลน์การเพาะเลี้ยงเนื้อพืชของเรานะครับก็ก่อนอื่นก็ขอแนะนำอย่างเป็นทางการอีกรอบนะครับก็ Code Up นะครับเป็น lab เล็กๆนะครับอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะครับเป็น lab เพาะเลี้ยงเนื้อพืชนะครับครบวงจรนะครับไม่ว่าจะเป็นพืชอนุบาลพืชเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับก็สามารถมาเรียนรู้แล้วก็ติดต่อสอบถามกันได้นะครับก่อนอื่นก็ขอแนะนำก่อนนะครับก็นี่เลยนะฮะตามสไลด์ได้เลยนะครับอันนี้ก็เราสามารถมาพบกันได้ที่ไหนบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นในเพจนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่ง่ายที่สุดหรือไม่ว่าจะเป็นตามอีเวนต์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตามงานประชุมวิชาการหรือว่างานออกบูธขายสินค้านะครับก็สามารถมาทักทายกันได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นรูปตัวอย่างนะครับที่เราไปเจอกันได้นะครับคราวนี้สำหรับเพื่อนๆนะครับที่หลังจากที่ดูคอร์สออนไลน์แล้วสนใจอยากมาเรียนส่วนตัวหรือว่าอยากมาเยี่ยมชมที่ lab นะครับก็สามารถมาเยี่ยมชมได้อันดับแรกนะครับก็อยากให้เห็นหน้าตาของพืชเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อกันก่อนนะครับว่าที่เราเรียกกันว่าไอ้พืชเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนี่ยหน้าตาเป็นแบบไหนเนาะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับอันนี้ถ้าเป็นโบราณเลยเนี่ยก็จะเป็นขวดแก้วแบบแนวนอนยาวๆแบบนี้นะครับก็ต้นไม้ก็จะถูกปักอย่างนี้เนาะก็ถ้าสังเกตเนี่ยถ้าเป็นงานสมัยก่อนนะครับก็จะเป็นการใช้ขวดแก้วแนวนอนนะครับเพราะว่าประหยัดพื้นที่แล้วก็ต้นทุนที่ถูกลงนะครับนี่ก็จะเป็นงานนะครับแล้วก็พัฒนาขึ้นมาอีกก็จะเป็นขวดหน้าตาแบบนี้ครับอันนี้ก็เป็นขวดไซส์ขนาด8ออนห้องแลบหรือว่างานวิจัยก็จะนิยมใช้ขวดขนาดนี้ไซส์นี้นะครับเพราะว่ามีปากขวดบริเวณที่กว้างนะครับง่ายต่อการทำงานนั่นเองเนาะแล้วก็สามารถรียูสใช้ได้นะครับถ้าเป็นขวดนอนเนี่ยก็เวลาใช้แล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็ต้องทุบขวดแก้วนะครับต่อไปนะครับในปัจจุบันเนี่ยก็มีการพัฒนาลงมานะครับไม่ว่าจะเป็นขวดที่มีขนาดเล็กลงอันนี้ก็จะเป็นขวดโซดาหรือขวดทั่วไปนะครับแล้วใช้จุกยางแบบนี้ปิดก็ได้แต่ปัจจุบันนะครับเราสามารถพัฒนาไปถึงที่ว่าเราสามารถใช้กระปุกพลาสติกแบบนี้ได้นะครับเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยภาชนะที่เป็นพลาสติกแบบนี้ไม่สามารถเข้าเครื่องนึ่งหรือเครื่องออโตเคปได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจุบันเนี่ยด้วยเทคโนโลยีหรือว่านวัตกรรมปัจจุบันนะครับไม่ว่าจะเป็นงานวิจัยของชาวต่างชาติหรือว่างานวิจัยของอาจารย์คนไทยเองนะครับก็พัฒนาต่อยอดมาถึงปัจจุบันสามารถทำให้มันอยู่ในขวดพลาสติกแบบนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถใช้กระปุกพลาสติกตามที่เพื่อนๆสนใจมาทำได้เลยนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยต้องยอมรับว่าพืชเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนี่ยก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็มีทั้งข้อดีข้อเสียหมดเลยคราวนี้เรามารู้จักกันว่าประโยชน์ของการทำพืชเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับสำหรับตัวแรกนะครับนี่เลยครับนี่คือเป็นวัตถุประสงค์หลักของการทำเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชนะครับคือการเพิ่มจำนวนพืชนะครับในระยะเวลาอันสั้นคำว่าระยะเวลาอันสั้นเนี่ยมันหมายถึงว่าเป็นระยะเวลาอันสั้นในลักษณะที่6เดือน1ปีนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเพื่อนๆอยากจะปลูกกล้วย1ต้นนะครับแน่นอนว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถไปขุดที่ไหนก็ได้มาปลูกในแปลงนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆต้องการปลูกกล้วยสัก100ต้น 1,000 ต้นเพื่อนๆก็จะต้องหาแม่พันธุ์เนี่ย 1,000 ต้นเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องที่ยากมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเทคนิคเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชเนี่ยก็จะมาตอบโจทย์ในส่วนตรงนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งคือการทำเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชนะครับมันคือเป็นการโคลนนิ่งพืชหมายความว่าต้นลูกที่ได้เนี่ยมีความใกล้เคียงกับต้นแม่เนี่ยมากนะครับถึงแม้ว่าตามทฤษฎีแล้วนะครับมันจะเหมือนกัน 100% แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันก็มีความแปรผันหรือที่ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า variation มีความหลากหลายภายในอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เหมือนต้นแม่ 100% แต่ว่ามีความใกล้เคียงมากนั่นเองนะครับอันที่2คือใช้ในการปรับปรุงพันธุ์พืชนะครับก็คือ plant breeding หรือว่า plant breeder เนี่ยนักปรับปรุงพันธุ์พืชเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเราจะต้องใช้ระยะเวลานานในการปรับปรุงพันธุ์พืชนะครับแต่ว่าพอมีเทคนิคเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชเนี่ยมันก็ทำให้การปรับปรุงพันธุ์พืชเนี่ยใช้ระยะเวลาที่สั้นลงแทนที่เราจะต้องเอาพืชทั่วไปนะครับไปปลูกในแปลงทั่วไปนะครับแล้วก็ต้องรอให้เขาออกดอกแล้วก็
ผสมเกสรแล้วก็ให้ติดผลแล้วก็เอาผลของต้นแม่ที่ต้นลูกที่ได้นะครับไปปลูกทั้งหมดเลยแล้วก็มาดูว่าลูกรุ่นที่1เนี่ยมันมีต้นไหนดีบ้างไม่ดีบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยการปรับปรุงพันธุ์พืชในเวอร์ชันโบราณเนี่ยใช้ระยะเวลาที่ค่อนข้างยาวนานนั่นเองนะครับปัจจุบันเนี่ยก็มีการใช้การเทคนิคการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชนะครับมาใช้ร่วมกับการปรับปรุงพันธุ์พืชก็เพื่อลดระยะเวลานั่นเองนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมันมีการศึกษาเชิงลึกไปถึงว่ามีการปรับปรุงพันธุ์พืชในลักษณะของมีการตรวจสอบไปถึงคุณสมบัติทางสารพันธุกรรมนะครับสามารถตรวจสอบได้ว่าต้นนี้มีคุณสมบัติที่เขาต้องการหรือเปล่านะครับแล้วก็อาจจะเอาคุณลักษณะเด่นทั้งต้นพ่อต้นแม่มารวมกันไว้ในต้นลูกก็ทำได้เหมือนกันนะครับปัจจุบันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประโยชน์นะครับที่นักปรับปรุงพันธุ์พืชเนี่ยใช้เทคโนโลยีเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชนะครับในการมาร่วมนั่นเองนะครับคราวนี้อันต่อไปเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ยินมากนะแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็มีการใช้กันมากมายนะครับคือการเก็บรักษาตัวอย่างพืชนะครับยกตัวอย่างเช่นในแต่ละประเทศนะครับก็จะมีศูนย์เก็บรักษาพืชนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราต้องเอาต้นไม้ทุกชนิดเนี่ยในประเทศนั้นๆเนี่ยมาปลูกในสถานที่เนี่ยมันต้องใช้สถานที่เยอะมากแล้วก็พืชแต่ละชนิดเนี่ยก็ใช้คอนดิชันไม่เหมือนกันแต่คราวนี้การเก็บรักษาพันธุ์พืชในขวดเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะฮะก็คือลักษณะแบบนี้ลักษณะอย่างนี้นะครับคือเราสามารถเก็บรักษาพันธุ์พืชนะฮะไม่ว่าจะเป็นพืชหายากพืชใกล้สูญพันธุ์หรือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่มีความสำคัญต่างๆหรือพืชทั่วไปนะฮะหรือพืชที่ใช้ในงานวิจัยเนี่ยเราก็สามารถเก็บรักษาพันธุ์พืชไว้ในขวดเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อแบบนี้ได้เช่นกันนะครับเพราะว่าถ้าวันหนึ่งยกตัวอย่างเช่นปี 2554 มีน้ำท่วมนะฮะก็ทำให้พืชเกษตรเนี่ยมีหลายชนิดนะฮะมีการสูญเสียไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยมีการเอาพันธุ์พืชที่เก็บรักษาไว้นะครับมาขยายพันธุ์โดยใช้เทคนิคเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชนะฮะแล้วก็มาแจกจ่ายให้กับเกษตรกรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่ใช้ในการเก็บรักษาพันธุ์นะครับนอกจากรวมไปถึงการเก็บรักษาเนี่ยเทคนิคเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชนะครับยังเราสามารถกู้หรือว่าฟื้นคืนชีพพืชโบราณได้ด้วยนะครับถ้าใครที่เคยได้ชมข่าวฟังข่าวนะครับก็มีการไปเจอต้นไม้ที่อยู่ในอัมพันธ์นะฮะผ่านมาระยะเวลาหลายล้านปีนะครับเขาก็มีการเจาะเข้าไปในอัมพันธ์แล้วมีการดึงเซลล์ของพืชที่อยู่ในอัมพันธ์นะครับเอามาใช้เทคนิคการเลี้ยงเซลล์แล้วก็ชักนำให้เกิดการเป็นต้นให้โตนะครับอยู่ในขวดเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชได้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่ใช้ความรู้ทางด้านเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชนะครับมาให้เกิดต้นได้เช่นกันนะครับคราวนี้อีกอันนึงที่สำคัญนะครับคือการทำเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชนะครับคือการที่เราเลี้ยงพืชในสภาวะปลอดเชื้อนะครับที่เพื่อนๆเห็นในขวดเมื่อกี้เนี่ยคือในขวดเนี่ยไม่มีเชื้อโรคเลยไม่มีเชื้อก่อโรคหรือว่าเชื้อแบคทีเรียใดๆเลยนะครับเพราะว่าถ้ามีเชื้อแม้แต่ตัวเดียวเนี่ยมันก็จะเกิดการปนเปื้อนหรือว่าเกิดการคอนทามิเนตนะครับให้เห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นเชื้อราหรือว่าแบคทีเรียเนี่ยเราก็จะเห็นลักษณะหน้าตาของเขาอยู่นะครับว่ามันเกิดขึ้นอยู่บนอาหารหรือว่าบนต้นไม้นั่นเองนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในอาหารเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนี่ยมันมีส่วนประกอบของน้ำตาลอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำตาลเองเนี่ยเป็นอาหารที่ดีของแบคทีเรียและเชื้อราเลยเพราะฉะนั้นในงานเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนี่ยเราก็จะได้พืชนะครับที่ปลอดโรคนะครับ 100% เลยแล้วก็ง่ายต่อการขนส่งไปต่างประเทศด้วยแล้วก็ง่ายต่อการเอามาอนุบาลลงแปลงด้วยนะครับเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยถ้าเกษตรกรเองนะครับมีการไปซื้อต้นไม้มาจากแปลงอื่นๆนะครับมาปลูกในแปลงตัวเองเนี่ยบางครั้งเนี่ยนอกจากต้นไม้แล้วเนี่ยเกษตรกรเนี่ยก็ยังได้ของแถมเป็นโรคพืชบางตัวเข้ามาในพื้นที่ของตัวเองด้วยเช่นกันนะครับเพราะนั้นเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชเลยมีความสำคัญมากๆในปัจจุบันนี้นะครับอีกอย่างนะครับเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชเนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องกับหลายๆอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมพืชพลังงานพืชอาหารพืชที่ออกฤทธิ์ทางยารวมไปถึงสารสกัดต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่สำคัญคือไม้ดอกไม้ประดับคือปัจจุบันเนี่ยต้องยอมรับว่ากระแสแรงมากๆนะครับไม้ดอกไม้ประดับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมอะไรเองเนี่ยพืชเทคนิคเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชเนี่ยเลยมีความสำคัญนะฮะเป็นต้นทางของการผลิตทุก
กอุตสาหกรรมเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเหตุว่าทำไมต้องมาศึกษาหรือว่าต้องมาทำความเข้าใจทำความรู้จักกับพืชเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อหรือเทคนิคต่างๆนะครับถ้าดูจากสไลด์นะครับก็จะเห็นได้ว่าการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชคือเอาส่วนต่างๆของพืชนะครับมาเลี้ยงอยู่ในอาหารสังเคราะห์นะครับอยู่ในสภาวะปลอดเชื้อนะครับแล้วก็อยู่ในสภาวะจำลองนะครับไม่ว่าจะเป็นแสงเนาะเพราะว่าถ้าเป็นแสงปกติทั่วไปเนี่ยครับพืชเนี่ยก็จะสังเคราะห์แสงจากแสงที่มาจากดวงอาทิตย์เนาะแต่ว่าในห้องเนี่ยหรือว่าการที่เรามาเลี้ยงพืชเนี่ยเราก็สามารถใช้หลอดไฟธรรมดาได้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาดูรายละเอียดกันว่าเราใช้แสงแบบไหนต้นไม้จะโตดีนะฮะคอนเซ็ปต์ก็คือมีการเอามาใส่ในอาหารจำลองนะครับแล้วก็มีการเร่งการเจริญเติบโตด้วยฮอร์โมนพืชบางชนิดนะครับทำให้พืชเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนี่ยมีการเติบโตอย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับเรามาทำความรู้จักกับขั้นตอนต่างๆนะครับว่าพืชเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนี่ยมีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับมีความสำคัญอย่างไรนะครับสำหรับในช่วงนี้เราก็มาดูคร่าวๆกันก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับขั้นตอนแรกเนี่ยเป็นการเตรียมตัวอย่างพืชนะครับก่อนการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างจะมีความสำคัญมากๆนะครับเพราะว่าการเตรียมตัวอย่างพืชเนี่ยถ้าเราเตรียมตัวอย่างดีเนี่ยมันจะทำให้งานของเรานะครับผ่านไปได้ง่ายนะครับคือถ้าให้คะแนนความยากแล้วเนี่ยคะแนนความยากจะอยู่ที่ขั้นตอนเนี้ยประมาณมากถึง 90% นะอันนี้ส่วนตัวให้คะแนนความยากขนาดนี้เพราะว่าคือถ้าขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างจะยากที่สุดนะครับเตรียมตัวอย่างพืชแล้วก็ฟอกทำความสะอาดนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเราต้องให้ความสำคัญทุกขั้นตอนเนี่ยอย่างจริงจังนะเพื่อที่จะให้การทำเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชของทุกๆคนนะครับก็เป็นไปได้อย่างดีแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยนะครับขั้นตอนแรกนะครับก็เป็นการเตรียมตัวอย่างพืชก็เป็นการเตรียมตัวอย่างให้พืชพร้อมเนาะบางทีตัดมาปุ๊บบางคนมีลูกค้าบางคนหรือว่ามีเพื่อนๆบางคนเนี่ยเขาชอบเข้าใจผิดคิดว่ามีพืชอยู่1ใบเนี่ยสามารถเลี้ยงได้ต้นได้กี่ต้นใช้ระยะเวลากี่เดือนคือจริงๆแล้วพืชบางตัวใช้ระยะเวลาเป็นปีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก่อนที่จะทำเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชเนี่ยเราควรจะต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับคอนเซ็ปต์ตรงนี้ด้วยนะครับคือการที่เอาพืชแม่พันธุ์เนี่ยเข้ามาในห้องแลบแล้วเนี่ยอย่างน้อยๆนะครับ 1-3 เดือนเนี่ยเป็นขั้นตอนการฟอกทำความสะอาดชิ้นพืชนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใน3 เดือนแรกเนี่ยมันจะไม่มีการเพิ่มจำนวนขึ้นอย่างแน่นอนนะครับหรือถ้าเพิ่มเนี่ยก็จะเพิ่มในปริมาณที่น้อยมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราฟอกฆ่าเชื้อบางครั้งแล้วฟอกครั้งที่1แล้วยังติดเชื้อก็ต้องมีการฟอกซ้ำเป็นครั้งที่2บางครั้งก็เป็นครั้งที่3บางทีเราฟอกเยอะๆหลายๆครั้งเนี่ยต้นพืชเองเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทนกับน้ำยาฟอกได้ก็อาจจะตายไปในที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขั้นตอนนี้ค่อนข้างมีความเสี่ยงนะครับแล้วก็คือตัว lab เองเนี่ยก็ไม่ได้การันตีว่าต้นไม้ที่ลูกค้าส่งมาเนี่ยก็จะรอดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุก lab ก็จะเป็นอย่างนี้นะเขาก็จะไม่กล้าการันตีเพราะว่าต้นไม้ลูกค้าบางต้นเนี่ยมีมูลค่าที่สูงมากเพราะฉะนั้นถ้าเขาการันตีเนี่ยแสดงว่าเขาก็ต้องพร้อมที่จะชดใช้กับลูกค้าเนาะซึ่ง lab ส่วนใหญ่ก็จะไม่การันตีนะครับว่ามันจะรอดlab เราเองก็เช่นกันนะฮะอันที่2นะครับก็คือเป็นการเตรียมตัวอย่างชิ้นพืชก่อนการฟอกนะครับคือขั้นตอนแรกเนี่ยเราเตรียมต้นพืชให้ฟอกนะครับให้พร้อมนะฮะส่วนขั้นตอนที่2เนี่ยเราเตรียมชิ้นพืชให้พร้อมในการฟอกฆ่าเชื้อเช่นกันนะครับคือถ้าเราหั่นผิดวิธีหั่นผิดขนาดหรือใช้อุปกรณ์หรือว่าใช้สารที่ไม่เหมาะสมเนี่ยก็จะทำให้ชิ้นพืชของเราเนี่ยไม่สะอาดมากพอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเทคนิคการล้างหรือว่าการใช้สารเคมีหรือว่าการใช้มีดที่เหมาะสมนะครับมันก็จะทำให้การเตรียมชิ้นพืชของเราเนี่ยมีความพร้อมมากๆนะครับขั้นตอนที่3นะครับคือขั้นตอนการเตรียมอาหารสำหรับการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชนะครับในอดีตนะครับไม่ว่าจะเป็น20 30 50 60 ปีที่ผ่านมานะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างที่สูตรอาหารที่ใช้กันบ่อยๆน่าจะเป็นสูตร MS นะฮะที่เราเรียกกันว่ามูราชิกิแอนด์สกุเนาะ1962ลองบวกลบคูณหารดูเล่นๆก็ได้ว่าปีปัจจุบันเนี่ยปี2021 1962เนี่ยลบกันไปลบกันมาเนี่ยผ่านมาแล้วกี่ปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสูตรอาหารเนี่ยค่อนข้างมีมานานแล้วก็มีความหลากหลายมากแต่ว่าพืชเนี่ยหลักๆก็จะกินปุ๋ยมีธาตุอาหารหลัก NPK นะครับธาตุอาหารรองแล้วก็ธาตุอาหารเสริมหลักๆก็จะกินอยู่3กลุ่มนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพื
พืชแต่ละชนิดเนี่ยก็จะใช้สูตรอาหารไม่เหมือนกันเนาะแต่ว่าก็มีความใกล้เคียงกันนะครับคือพืชไม่ได้ตายนะครับถ้าผิดอาหารเนาะแต่ว่าจะโตดีหรือว่าโตช้าก็จะแตกต่างกันไปนะครับหรือว่าอุณหภูมิที่ใช้ในการควบคุมในการเลี้ยงหรือชนิดของแสงไฟก็จะต่างกันเช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเนี่ยจะทำให้พืชเนี่ยโตดีเนี่ยเราต้องมีการรีวิวข้อมูลเบื้องต้นก่อนคำว่ารีวิวคือเราก็หาข้อมูลใน Google ธรรมดานี่แหละครับว่าเช่นเซิร์ชว่าเราจะทำต้นไผ่ชอบปุ๋ยสูตรไหนชอบคอนดิชันแบบไหนเราก็สามารถหาข้อมูลเบื้องต้นได้ค่า pH ประมาณเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราได้ข้อมูลพวกนี้มาแล้วเนี่ยเราก็เอามาทำให้อาหารหรือว่างานของเราเนี่ยตรงกับตามที่งานวิจัยที่เขาเคยมีมานะครับมันก็จะทำให้งานเนี่ยต้นไม้เนี่ยเติบโตได้ดีนะครับคราวนี้ในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีการพัฒนาไปหลายรูปแบบนะครับเรื่องอาหารเนี่ยในอดีตเนี่ยต้องถ้าคุณอยากทำเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อคุณต้องซื้อสารเคมีมากกว่าประมาณ20รายการณปัจจุบันนะครับซื้อสารเคมี20รายการเนี่ยอย่างน้อยๆนะครับคุณต้องใช้เงินขั้นต่ำเนี่ยประมาณ 20,000 บาทเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นต้นทุนที่ค่อนข้างสูงแต่ปัจจุบันเนี่ยก็มีการพัฒนามาอีกรูปแบบหนึ่งคือมีการใช้อาหารสำเร็จรูปคือเป็นสูตรเดียวกันแต่ว่ามีการพัฒนาให้เป็นอาหารชนิดผงหมายความว่าเราซื้อมาเนี่ยเราก็สามารถตักเป็นผงเนี่ยมาละลายน้ำแล้วก็สามารถใช้ได้เลยเช่นกันนะครับต้นทุนก็จะถูกลงมาประมาณ10เท่าละแต่ว่ามันก็มีแอดวานซ์ไปกว่านั้นคือเราก็สามารถใช้ปุ๋ยทั่วไปหรือว่าใช้ปุ๋ยน้ำหรือที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือเป็นปุ๋ยไฮโดรโปนิกก็คือปุ๋ยที่เราปลูกพืชไร้ดินนะครับแล้วก็เอามาประยุกต์ใช้ได้เช่นกันซึ่งต้นทุนเนี่ยค่อนข้างที่จะมีราคาถูกมากๆนะครับต่อไปก็จะเป็นการฟอกทำความสะอาดชิ้นพืชนะครับขั้นตอนนี้ก็เหมือนที่บอกนะครับว่าให้คะแนนความยากอยู่ที่ 90% จากเต็ม100นะครับขั้นตอนนี้คือคนส่วนใหญ่มาเริ่มต้นที่ขั้นตอนนี้ถ้าใครทำขั้นตอนนี้ก่อนเนี่ยคนนั้นนะก็จะท้อไปก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเริ่มต้นการทำเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชเนี่ยเราอาจจะใช้วิธีการซื้อพืชที่มันคลีนอยู่แล้วปลอดเชื้ออยู่แล้วมาลองขยายดูก่อนก็ได้ครับเพื่อฝึกเทคนิคคือถ้าใครมาลองขั้นตอนการฟอกนะก็จะเจอปัญหาเรื่องการปนเปื้อนแน่นอนครั้งแรกเนี่ยคิดว่าแทบจะ 100% เลยด้วยซ้ำเนาะต่อให้ขนาดห้องแลบที่เขามีอุปกรณ์พร้อมคนที่ทำแลบเก่งๆนะครับโอกาสที่มันจะมีการปนเปื้อนนะครับมันยังมีเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นมือใหม่นะครับยังไม่มีประสบการณ์หรืออุปกรณ์ไม่พร้อมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดการปนเปื้อนได้ง่ายแน่นอนนะครับต่อไปก็จะเป็นการเพิ่มจำนวนนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคการขยายแบบทวีคูณนะครับคร่าวๆนะครับจาก1เป็น2 2เป็น4 4เป็น8นะครับพืชเนี่ยก็จะเพิ่มจำนวนตัวเองนี่แบบทวีคูณนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้พืชเนี่ยจำนวนที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับยิ่งเรามีแม่พันธุ์ตั้งต้นเยอะเนี่ยเราก็จะได้พืชลูกๆเนี่ยเยอะด้วยเช่นกันในระยะเวลาอันสั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงแรกๆเนี่ยเราจะได้พืชเนี่ยช้าหน่อยเช่น1เป็น2 2เป็น4 4เป็น8ใช่ไหมครับแต่ถ้ามันมีพืชตั้งต้นอยู่10ต้นเดือนต่อไปมีเป็น20มีเป็น40คือมันจะเพิ่มแบบทวีคูณอย่างรวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงท้ายๆของการทำเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชนะครับเราก็จะได้มีการเพิ่มจำนวนอย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับต่อไปเป็นการชักนำพืชให้เกิดยอดและเกิดรากปกติแล้วเนี่ยเราชักนำโดยการใช้ฮอร์โมนพืชนะครับเป็นบางตัวก็เป็นฮอร์โมนสังเคราะห์บ้างอะไรบ้างก็แล้วแต่ที่ทุกคนจะสะดวกใช้เนาะแต่ว่าเราใช้ฮอร์โมนพืชเพื่อชักนำให้เกิดการแตกยอดถ้าใครเห็นเนี่ยบางครั้งเนี่ยทำไมในขวดเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชเนี่ยไม่มีรากเลยแต่ทำให้ต้นไม้อยู่ได้นะครับเพราะว่าตัวลำต้นเองเนี่ยก็สามารถดูดสารอาหารได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราชักนำรากทุกขั้นตอนเนี่ยเวลาเราทำงานเนี่ยเราจะต้องมาตัดแต่งซึ่งมันจะทำให้เสียเวลามากนะครับแล้วก็ในสเต็ปของการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชเนี่ยพอเราฟอกฆ่าเชื้อผ่านแล้วเนี่ยเราเพิ่มจำนวนโดยการที่ใส่ฮอร์โมนพืชให้เร่งการแตกยอดก่อนเสร็จแล้วพอแตกยอดเสร็จแล้วพอเราได้จำนวนที่เราพอใจแล้วเราก็จะเอาไปเร่งรากเพื่อที่จะให้พร้อมต่อการเอามาออกปลูกข้างนอกนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาศัพท์เทคนิคเวลาเขาจะคุยกันว่าเป็นขวดจบคำว่าปักขวดจบก็คือเอาไปปักในอาหารสูตรที่มันทำให้เกิดการเร่งรากนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่ปลูกปักลงไปในอาหารเร่งรากเนี่ยก็ใช้ระยะเวลาอยู่ประมาณ1เดือนนะฮะขั้นต่ำเนาะและแต่ชนิดพืชก็
ทำให้รากของพืชเนี่ยออกมาพอพืชมียอดมีรากเราก็สามารถปรับสภาพแล้วก็เอาออกมาปลูกในสภาพแวดล้อมภายนอกได้นะครับต่อไปนะฮะขั้นตอนการปรับสภาพพืชเพื่อออกปลูกนะฮะขั้นตอนนี้ก็ค่อนข้างมีความสำคัญมากๆนะครับคือเป็นขั้นตอนเกือบจะท้ายๆแล้วสำหรับการทำ pollinator พืชนะครับคือปกติแล้วเนี่ยในห้อง pollinator พืชนะครับพืชเองเนี่ยอยู่ในสภาวะแวดล้อมจำลองมาตลอดชีวิตไม่เคยเจอแสงธรรมชาติไม่เคยเจอความชื้นที่น้อยๆนะครับเพราะว่าในขวด pollinator พืชเนี่ยมันมีความชื้นสูงอยู่ตลอดเวลานะครับ60 70 80อยู่ตลอดเวลามันทำให้ตัวใบพืชเองเนี่ยถ้ามองลึกลงไปอีกในใบพืชนะครับก็จะมีบริเวณปากใบคือพืช pollinator พืชเนี่ยปากใบเนี่ยตอนอยู่ในขวดเนี่ยก็จะไม่ค่อยได้ปิดนะฮะคือเปิดอยู่ตลอดเวลาเพื่อที่จะให้ง่ายต่อการดูดซึมสารอาหารเข้าไปนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเรายังไม่ปรับสภาพให้ปากใบปิดเนี่ยตอนเราออกมาปลูกข้างนอกเนี่ยมันทำให้ต้นพืชเนี่ยแห้งตายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขั้นตอนนี้จะต้องมีการปรับสภาพพืชไม่ว่าจะเป็นเรื่องอุณหภูมินะฮะให้เหมาะสมไม่ว่าจะเป็นปกติแล้วอยู่ในห้อง pollinator พืชเนี่ยก็อยู่ที่25องศาเนาะเราก็ต้องเอามาปรับสภาพก่อนให้พืชเนี่ยเตรียมความพร้อมสำหรับไปเจอสภาพแวดล้อมภายนอกของบ้านเราที่เมืองไทยเนาะอันที่2ก็คือชนิดของแสงนะครับคือพืชเนี่ยมันโตมาด้วยแสงจากหลอดไฟนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีการปรับสภาพก่อนเพื่อที่จะให้พืชมีความพร้อมสำหรับไปเจอแสงธรรมชาติก็คือแสงจากดวงอาทิตย์เนาะหรือไม่ว่าจะเป็นระยะเวลาในการโดนแสงนะครับเพราะว่าพืช pollinator เนี่ยตอนอยู่ในห้องเนี่ยเราจะเปิดไฟอยู่ที่ประมาณ 8-16 ชั่วโมงนะครับเพื่อเร่งการเจริญเติบโตของพืชนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้พืช pollinator นะครับโตเร็วกว่าพืชธรรมชาตินะครับคราวนี้ในธรรมชาติเองเนี่ยมันมีอยู่8ชั่วโมงนะครับซึ่งเราเนี่ยเร่งการเจริญเติบโตโดยการที่จะให้แสงโดยหลอดไฟเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองก่อนจะเอาออกมาข้างนอกเนี่ยเราต้องลดระยะเวลาการให้แสงก่อนนะครับเพื่อที่จะให้มีความเหมาะสมนะครับต่อไปก็จะเป็นการปรับสภาพเรื่องความชื้นนะฮะอาจจะมีการคลายเกลียวนะครับของขวดนะครับก่อนที่จะเอามาออกปลูกนะครับเพื่อที่จะให้ตัวพืชเองเนี่ยมีการปรับสภาพเรื่องความชื้นภายในนะความชื้นสัมผัสเนาะเพื่อที่จะให้เหมาะสำหรับการออกปลูกนั่นเองต่อไปขั้นตอนสุดท้ายนะครับคือขั้นตอนการออกปลูกพืช pollinator นะครับคือพืช pollinator เนี่ยเวลาเราออกปลูกมาแล้วเนี่ยตัวมันเองเนี่ยมันไม่ได้มีความแข็งแรงหรือว่าความพร้อมที่จะไปเจอสภาพแวดล้อมจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขั้นตอนนี้หรือที่เพื่อนๆชอบเรียกกันว่าการอบอนุบาลนะครับคือเป็นการควบแน่นคุมความชื้นระดับหนึ่งเพื่อไม่ให้ความชื้นสัมผัสเนี่ยต่ำเกินไปนะครับเพื่อที่จะให้พืชเองเนี่ยมีการปรับตัวในขั้นตอนนี้พืชเนี่ยก็จะมีการทิ้งใบเก่าที่ติดมาตั้งแต่แรกนะครับแล้วก็เริ่มมีการแทงใบใหม่ขึ้นมานะครับแล้วก็ตัวรากเองก็เหมือนกันคือรากเนี่ยมันบางครั้งเนี่ยบางคนเสียดายรากบางทีรากยาวเราก็ไม่ได้ตัดบางทีก็อาจจะช่วยตัดรากนะครับคือการที่เราช่วยตัดรากเนี่ยก็จะเป็นการกระตุ้นให้เกิดการสร้างรากใหม่ด้วยเช่นกันนะครับขั้นตอนนี้ก็จะใช้เวลาอยู่ประมาณ2 อาทิตย์ถึง1 เดือนก็แล้วแต่ชนิดของพืชนะครับก็อันนี้ก็เป็นขั้นตอนคร่าวๆสำหรับการทำการpollinatorพืชทั้งหมดนะครับโอเค